ครับก็สวัสดีนะสายตกทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับจัมเปอร์วาร์ปอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาลงกับไต่แดนเหมือนเดิมครับผมไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนี่ครับมานั่งรอไต่แดนแล้วก็น้าอีก3 คนแต่น้าอีก3 คนยังมาไม่ถึงไต่แดนเพิ่งจะมาครับผมไต่แดนนี่ไงจานผมเป็นไงสุดยอดเดี๋ยวมาดูน้าครับผมว่า3 คนจะเป็นใครกันบ้างครับผมครับก็ตอนนี้น้าอีก3 คนมาถึงกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีใครกันบ้างผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเนี่ยครับครั้งแรกที่จะรู้จักกันสวัสดีครับน้าสวัสดีครับน้าชื่ออะไรครับณนนท์ครับผมณนนท์นะครับผมนี่ทริปแรกด้วยกันเลยทริปแรกด้วยกันครับผมนะครับชื่ออะไรครับผมนี่อีกคนหนึ่งสวัสดีครับผมน้าแปมครับน้าแปมครับผมนี่อีกคนหนึ่งอยู่ในรถสวัสดีครับน้านี่น้าชื่ออะไรครับผมจุนครับนี่อะไรนะครับจุนครับจุนครับครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวไปลุยกันครับครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยที่หมายดีกว่าว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างมือใหม่ครับอย่างเดียวที่ไม่อยากจะเจอคือฝนกับลมครับผมครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายแรกลุยกันเลยนี่ก็หมายแรกนะครับลุยกันแล้วลุยกันก่อนเกาะผีหมายแรกนี่ครับโดนละน้ำมาแล้วนี่อ่ะเป็นไงโอเคครับผม
วัดไม่อยู่นะจ๊ะเอาอะไรมานี่มึงอะไรจานสวยงามสวยงามเอ้าหลุดโอ้โหขาลากหลุดเฉยๆอย่างนั้นเนี่ยนี่ไงมาคามือไปดิจำมันก็ได้จำอะไรจะมันขนาดนั้น นะครับก็มาเข้าหมายที่2กันนะครับดูซิว่ามันมีอะไรไหมไป
ากเหรอ โดนยิง น้ำค่อนข้างจะแรงดูครับโดนแล้วมาแล้วแต้มหนึ่งนี่นี่ รอดแฮวครับ รอดครับผม เบรกนิดนึง เฮ้ยตามไต่มีตัวตามมาไทยสวยด้วยนี่ไงอยู่นี่หมึกทู เงียบเพ่รอดแฮวแล้วครับ เจอตามมาไซส์สวยด้วยไอ้ชาของจริงเลยอะอุ้ยที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็มาหวดกันที่เกาะสีชังมั่งเข้าหมายที่สี่แล้ว หมายที่สามไม่มีอะไรเลยร้านดอกไม้
พอให้ชื่นใจได้ครับดูนี่ แต่แดชูนี่อ่ะโอเคครับผมนั่นอะไร ถุงมาหมายค้างคาวนะครับเกาะค้างคาวโตแล้วค้างคาวนี่อ่ะเป็นไงมาเจอแล้วเจอหลุมแล้วมาเจอแล้วนี่โดนทั้งคู่มาลูกมาลูกนี่เป็นไงโอเคไอ้จุดไฟแชร์สักพักแล้วก็จะหมดจะเปล่าหมดเร็วเยอะกว่าจะยุบไป อุ้ยแชมพูครับผมครับผมขอบคุณครับนะอะไรวะแชมพูลมแรงด้วยเป็นไงเป็นไงหมึกโตขึ้นหมึกโตขึ้นโอเคครับผมโอเคครับจริงนะหมาเหลือเกินอ่ะพี่อ่ะดูมาอยู่คนเดียวครับผมหมาจริงๆแต่ได้ตวงนี่อ่ะโอเคครับผมเจอจานเข้าไปเรียบร้อย นี่ไงมีเฮไหมรอไป5 ชั่วโมงไม่โดนเลยเอาแล้วมึงมานี่มานี่นี่อ่ะโอ้ยใส่หน่อยนี่อ่ะดูจานนี่จานล่อไซส์ดีเป็นไงอยู่ไหนอ่ะอุ้ยจานล่อไซส์สวยเลยทำไมไม่ให้ตายเลยไหนชูหน่อยเนี่ยโอ้ยโดนครับใส่เนี่ยตะกัวหนักเลยถึงพื้นเลยอ่ะเอ้าหัวโยใส่หัวกิน นะ ใส่หัวกินได้ใส่หัวกินได้มาครับข้างนอกให้นะจำไม่ได้เอาไม่อยู่เลยเป็นชอบน้ำอ่ะ มี2 อันเองเหรอ มี พี่ใช้เปล่า น้ำใช้เลย ครับก็ปิดคลิปกันบนเรือเลยนะครับผมผลประกอบการวันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับพอได้สนุกเฉยๆน้ำขุ่นลมแรง
มาครบวันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับของไอ้น้ำจะหวังมากก็ไม่ได้ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ